สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งในช่อง Set on Life ค่ะวันนี้เราก็ยังอยู่เรื่องราวของชาวเวียดนามและความคิดเห็นของชาวเวียดนามมาฝากกันอีกแล้วค่ะมีช่องหนึ่งของเวียดนามได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประเทศไทยโดยในเนื้อหาคลิปวิดีโอได้กล่าวถึงชนบทของประเทศไทยยากจนกว่าเวียดนามซึ่งเขาได้อ้างจากบทความบนเว็บไซต์พันทิปที่เขียนเป็นภาษาไทยทำไมชนบทเวียดนามดูรวยกว่าไทยเพราะอะไรเราลองไปฟังเนื้อหาบทความจากทางช่องที่ได้บรรยายไว้บางส่วนและความคิดเห็นชาวเวียดนามที่ได้เห็นบทความในคลิปวิดีโอนี้กันค่ะว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นไปในทิศทางใดบ้างในบทความเขียนไว้ว่าตามทฤษฎีแล้วประเทศไทยร่ำรวยกว่าเวียดนามมากแต่เมื่อเดินทางไปเวียดนามและประเทศไทยดูเหมือนว่าประเทศไทยในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศยากจนกว่าทำไมเป็นเช่นนั้นนี่คงเป็นคำถามที่ถูกนักท่องเที่ยวที่เพิ่งได้ไปทัวร์สัมผัสชีวิตในจังหวัดต่างๆของเวียดนามและมีความรู้สึกเกี่ยวกับเวียดนามที่แตกต่างจากข่าวลือข้อมูลทางเศรษฐกิจตั้งแต่ GDP รายได้ต่อหัวไปจนถึงเมืองใหญ่เวียดนามไม่เท่ากับประเทศไทยแต่ในแง่ของชีวิตโดยเฉลี่ยแล้วในหลายจังหวัดคนเวียดนามมีคุณภาพชีวิตเหนือกว่าคนไทยเนื่องจากปัญหาการจัดสรรงบประมาณและการเติบโตทางเศรษฐกิจที่กลมกลืนกันระหว่างจังหวัดและเมืองต่างๆทั่วประเทศระดับการพัฒนาโดยรวมของจังหวัดและเมืองของเวียดนามโดยทั่วไปจึงไม่แตกต่างกันมากนักหรือนครโฮจิมินห์ก็ไม่ได้ร่ำรวยเกินไปเมื่อเทียบกับดานังไฮฟองหรือหวุงเต่าในขณะที่ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนของไทยนั้นชัดเจนมากเป็นอันดับ 4 ของโลกทำให้พื้นที่ต่างๆของประเทศไทยมีช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมากเมื่อเทียบกับกรุงเทพสิ่งนี้ทำให้ชาวกรุงเทพที่เดินทางมาเวียดนามจะบอกว่าเวียดนามยากจนแต่พลเมืองจากจังหวัดอื่นๆของไทยที่เข้ามาเวียดนามจะบอกว่าเวียดนามร่ำรวยเวียดนามแตกต่างจากหลายประเทศในภูมิภาคตรงที่มีช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนพื้นที่เมืองและชนบทนั้นน้อยมากชนบทมีการพัฒนาอุตสาหกรรมจึงมีความร่ำรวยมากกว่าชนบทไทยภายในฮานอยหรือโฮจิมินห์ซิตี้แทบไม่มีสลัมใหญ่ๆเช่นมะนิลาจาการ์ตาหรือกรุงเทพสาเหตุของช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจนในประเทศไทยมีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับการพัฒนาอุตสาหกรรมการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานและเงื่อนไขกึ่งผูกขาดที่สร้างขึ้นโดยกลุ่มผลประโยชน์ในกรุงเทพมหานครสาเหตุส่วนใหญ่ยังเกิดจากนโยบายรายรับและรายจ่ายงบประมาณของประเทศไทยซึ่งรายได้และรายจ่ายงบประมาณส่วนใหญ่ไว้กับท้องถิ่นและใช้จ่ายในการพัฒนานโยบายท้องถิ่นนี้ได้ก่อให้เกิดการคอร์รัปชันสูงสิ่งที่ตรงกันข้ามที่เกิดขึ้นจังหวัดที่ยากจนในงบประมาณเวียดนามจะรวบรวมไปยังรัฐบาลกลางและพิจารณากันอีกครั้งให้กับท้องถิ่นหลังจากนั้นค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่กับแผนการพัฒนาจึงจะสร้างการพัฒนาที่คล้ายคลึงกันระหว่างท้องถิ่นในเวียดนามอย่างเท่าเทียมกัน GDP ของเวียดนามไม่ได้กระจุกตัวอยู่ด้านเดียวจนเกินไปทางทิศตะวันออกก็เหมือนกับประเทศไทยแบ่งเท่ากันระหว่าง3เขตเศรษฐกิจคุณจะไม่เห็นเมืองต่างๆเช่นฮานอยดานังหรือเมืองโฮจิมินห์มีจำนวนค่าเฉลี่ยต่อหัวแตกต่างจากจังหวัดอื่นเกินไปแม้ว่า GDP ของเวียดนามจะต่ำกว่าไทยก็ตามส่วนใหญ่ของจังหวัดและเมืองที่เหลืออยู่ของเวียดนามมีรายได้สูงกว่ามากดังนั้นเมืองอื่นๆภายในประเทศไทยหลายท่านอาศัยอยู่ในประเทศไทยถ้าคุณเดินทางไปเวียดนามจะรู้สึกว่าเวียดนามร่ำรวยกว่าประเทศไทยโดยเฉพาะภูมิภาคชนบทของไทยจะค่อนข้างยากจนและอดอยากกว่าพื้นที่ชนบทของเวียดนามค่ะและนี่ก็เป็นเนื้อหาในคลิปวิดีโอบางส่วนเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังความคิดเห็นชาวเวียดนามกันค่ะความคิดเห็นแรกได้มากล่าวว่าฉันชื่นชมการพัฒนาพื้นที่ชนบทในเวียดนามจริงๆสิ่งที่ชาวเมืองมีพวกเขามีเกณฑ์บางอย่างที่เหนือกว่าคนในเมืองด้วยซ้ำบางทีพวกเขาอาจสูญเสียเพียงในแง่ของการบริการและการรักษาพยาบาลเท่านั้นความคิดเห็นคนต่อมาค่ะผู้นำประเทศของเราเดินมาถูกทางแล้วหากเรายังคงส่งเสริมนโยบายของรัฐบาลที่ว่าคนรวยประเทศเข้มแข็งยุติธรรมประชาธิปไตยและสังคมอารยะประเทศของเราก็จะเป็นอันดับ2และจะไม่มีอื่นใดอีกนั่นคือประเทศอันดับ1
ฉันอาศัยอยู่ในชนบทปัจจุบันบ้านเกิดของฉันพัฒนาและใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากแม้แต่คนที่เรียนและทำงานในเมืองก็กลับบ้านไปลงทุนและทำธุรกิจความคิดเห็นคนต่อมาได้มากล่าวไว้ว่าเวียดนามมีการพัฒนาอย่างเท่าเทียมกันในทุกจังหวัดและเมืองในชนบทในเวียดนามชีวิตดีมากโดยมีแหล่งอุตสาหกรรมกระจายอยู่ทั่วไปทำให้รายได้ของผู้คนเพิ่มขึ้นความคิดเห็นคนต่อมาได้มาบอกว่าประเทศไทยและประเทศทุนนิยมอื่นๆร่ำรวยเฉพาะผู้ประกอบการเพียงไม่กี่คนแต่คนส่วนใหญ่ยากจนขณะเดียวกันในเวียดนามรัฐบาลยากจนแต่คนส่วนใหญ่ร่ำรวยความคิดเห็นคนต่อมาค่ะคนจีนที่ร่ำรวยกระจุกตัวอยู่ในเมืองและรวยขึ้นส่วนคนไทยในชนบทก็จนลงเนื่องจากปัจจัยของมนุษย์ประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันความคิดเห็นคนต่อมาได้มาบอกว่าเนื่องจากความแตกต่างในระบอบสังคมนิยมของเวียดนามที่นำโดยพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามการพัฒนาจึงมีความสม่ำเสมอระหว่างท้องถิ่นและภูมิภาคทำให้เกิดความสามัคคีเช่นเดียวกับประชาชนการสร้างสังคมที่มีรายได้และความเพลิดเพลินที่กลมกลืนกันระหว่างกลุ่มประชากรและชาติพันธุ์ที่แตกต่างกันด้วยเกณฑ์สิทธิที่เท่าเทียมกันความเสมอภาคสามัคคีโดยมีเป้าหมายของมนุษยชาติเพื่อคนรวยและประเทศที่เข้มแข็งความคิดเห็นคนต่อมาได้มากล่าวไว้ว่า GDP ต่อหัวที่กำหนดนั้นเหมือนกับประเทศไทยอินโดฟิลิปปินส์ตัวอย่างเช่น GDP ต่อหัวอยู่ที่ 7,000 ดอลลาร์แต่ 70% ของเงินนั้นเข้ากระเป๋ามหาเศรษฐีของพวกเขาในเวียดนามมันแตกต่างออกไปแม้ว่ามันจะตกไปอยู่ในกระเป๋าของมหาเศรษฐีบ้างแต่น้อยมากรัฐบาลส่วนใหญ่จ่ายให้โครงการพัฒนาทุกแห่งเช่นสร้างถนนในชนบทรัฐบาลสนับสนุนปูนซีเมนต์ขณะเดียวกันประชาชนก็บริจาคเงินเพื่อซื้อหินทรายมาทำเองกล่าวโดยย่อคือเห็นหลายแห่งเช่นภาคกลางภาคใต้และอื่นๆต่างก็บ่นว่ารัฐบาลไม่สร้างถนนให้พวกเขาต้องคิดใหม่ว่าทำไมชนบททางตอนเหนือถึงมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเหมือนตอนนี้รัฐสนับสนุนคนบริจาคทำเองน้อยมากแต่พวกคุณก็อิจฉาพูดไปเรื่อยนั่งรอแต่รัฐบาลเราต้องระดมกันเองเพื่อการจราจรหากจะพัฒนาประเทศนอกจากภาครัฐแล้วประชาชนยังต้องช่วยกันร่วมมือและบริจาคเงินเพื่อทำสิ่งต่างๆอย่ารอให้รัฐบาลทำทุกอย่างความคิดเห็นคนต่อมาได้มากล่าวว่าอะไรทำให้ประเทศไทยร่ำรวยกว่าเวียดนามในทางทฤษฎี GDP รวมในปี 2022 มีมูลค่าเพียง 525,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ GDP ต่อหัวมากกว่า 7,000 ดอลลาร์สหรัฐในขณะที่เวียดนามมีมูลค่า 406,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐรายได้ต่อหัวอยู่ที่ 4,160 ดอลลาร์สหรัฐยังไม่รวมถึงหลายองค์กรที่ยังบอกด้วยว่าเวียดนามยังรวบรวมสถิติ GDP ได้ไม่ครบถ้วนประเทศของคุณเคยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วดังนั้นเมื่อพิจารณาจากเมืองหลวงแล้วมันอาจจะดีกว่าฮานอยซึ่งกำลังพัฒนาแต่มาตรฐานการครองชีพการศึกษาและการเข้าถึงเทคโนโลยีไม่จำเป็นต้องดีกว่าเสมอไปและหากสถิติแม่น GDP ของเวียดนามก็น่าจะ 600,000 ล้านเหรียญสหรัฐและรายได้ต่อหัวน่าจะ 6,000 ไม่ต่ำกว่า 4,000 และในอีก 5-10 ปีข้างหน้าฮานอยโฮจิมินห์ซิตี้และแม้แต่ GDP ของเวียดนามก็จะเทียบเท่าหรือดีกว่าประเทศไทยถ้าคุณไม่เชื่อฉันก็แค่รอดูความคิดเห็นคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า GDP ที่แท้จริงของเวียดนามอยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐมาตรฐานการครองชีพของผู้คนยังดีกว่าของจีนอีกด้วยความคิดเห็นคนต่อมาและจะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายได้มากล่าวว่าเวียดนามยากจนจริงๆเชื่อฉันเถอะค่ะและนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่เราได้นำมาแปลและเรียบเรียงถ้าผิดพลาดอย่างไรต้องขออภัยด้วยค่ะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะถ้าชอบอย่างไรกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะ